ที่จังหวัดยโสธรมีคาเฟ่บ้านต้นไม้ทรงไทยประยุกต์ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ให้นักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนได้มาจิบเครื่องดื่มเย็นๆแบบชิลๆหลบลมร้อนใจกลางเมืองยโสธรโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์สามารถมาปักหมุดถ่ายรูปเช็คอินกับความสวยงามของบ้านต้นไม้ที่บริเวณบ้านพักผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดยโสธรหรือที่เฮือนปราสาทนิติกรซึ่งมีความหมายว่าเรือนที่มีผู้สร้างขุมทรัพย์ไว้ให้จากฝีมือของผู้ต้องขังที่มีความชำนาญด้านช่างไม้มีความสวยงามส่วนไม้ที่นำมาสร้างนั้นมีผู้บริจาคให้อีกทั้งกรมราชทัณฑ์ยังมีนโยบาย Cook and Coffee ให้เรือนจำแต่ละแห่งได้มีพื้นที่ในการส่งเสริมความรู้และสร้างอาชีพให้แก่ผู้ต้องขังเพื่อคืนคนดีกลับสู่สังคมด้านนายณรงค์พงษ์พิศิลป์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดยโสธรก็บอกว่าแนวคิดที่ได้ทำบ้านต้นไม้ขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศที่ร่มรื่นอีกทั้งยังมีบริการเครื่องดื่มในราคาที่ย่อมเยาจากฝีมือของผู้ต้องขังที่ใกล้จะพ้นโทษแล้วและยังมีบริการนวดเพื่อสุขภาพด้วยเพื่อสนับสนุนให้เป็นการฝึกอาชีพเมื่อพ้นโทษออกไปแล้วก็ยังมีทักษะติดตัวไปด้วยสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ท้ายที่สุดเมื่อมีอาชีพมีรายได้ก็จะไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีกที่เรือนจำจังหวัดยโสธรของเรานี้ณเวลานี้นะครับเราก็จะมีร้านกาแฟนะครับกาแฟสดแล้วก็มีร้านนวดแผนไทยนะครับและประมาณวันที่28 พฤษภาคมนี้เราจะเปิดเป็นร้านอาหารนะครับและร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านสเต็กด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมมาพักผ่อนแล้วก็มาให้กำลังใจผู้ขังแล้วก็มาสนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของเรือนจำจังหวัดยโสธรตลอดจนฝีมือของผู้ขังไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับแล้วก็อาหารตลอดจนนวดแผนไทยนะครับเพื่อเป็นการให้โอกาสกับพวกเขาคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมเมื่อเขามีอาชีพนะครับมีทักษะความชำนาญออกไปแล้วไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีกครับผมสำหรับคาเฟ่บ้านต้นไม้เรือนจำจังหวัดยโสธรนั้นเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนสามารถมาสั่งเครื่องดื่มเย็นๆซึ่งมีบริการหลากหลายเมนูทั้งกาแฟโกโก้ชาเขียวเป็นต้นราคาเพียง40 บาทเท่านั้นค่ะและขึ้นไปหามุมนั่งจิบเครื่องดื่มแบบเย็นๆชิลๆถ่ายรูปเช็คอินกันได้ที่บ้านต้นไม้และยังมีบริการนวดตัวนวดฝ่าเท้าเพียงชั่วโมงละ100 บาทเท่านั้นค่ะสงกรานต์นี้เชิญชวนทุกท่านมาหลบร้อนพักผ่อนแบบชิลๆที่คาเฟ่บ้านต้นไม้ใจกลางเมืองยโสธรที่เรือนจำจังหวัดยโสธรกันค่ะ